ตลาดเราเปิด9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะสินค้าที่แนะนำคือหมึกกระตอยนึ่งนะคะอาหารบาร์บีคิวของพร้อมทานก็มีนะคะคุณหนุนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใช่นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็เลยมาช่วยแม่ขายของที่ตลาดมาเยี่ยมชมได้ที่ตลาดไทยๆค่ะ